เราจะพัฒนาได้อย่างไรถ้ายังไม่รู้จักตัวเองหันกลับมาให้ถูกทางด้วยการรู้จักตัวเองสวัสดีค่ะคลิปนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของคนที่อยากพัฒนาตัวเองแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มกันอย่างไรและยังไงคนที่คิดอยากพัฒนาตนเองแต่ยังไม่รู้จักตัวเองก็ไม่รู้จะพัฒนาตรงไหนจริงไหมการรู้จักตัวเองมีประโยชน์มากถ้าเรารู้จักตัวเองดีมากพอจะทำให้เรารู้เป้าหมายของชีวิตที่เราต้องการจริงๆแทนที่จะทำตามเสียงคนรอบข้างที่บอกว่าควรทำหรือทำตามคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องการจริงหรือไม่การรู้จักตนเองมีความสำคัญต่อการกระทำการประพฤติและการแสดงออกผู้ที่รู้จักตนเองดีจะดำรงตนอย่างพอเหมาะพอควรและมั่นใจได้ว่าการตัดสินใจเลือกเส้นทางของชีวิตมาจากความต้องการของเราจริงๆก่อนที่จะทำอะไรเราควรรู้จักตนเองก่อนดังคำกล่าวที่ว่าไม่มีใครรู้จักตัวเราเองได้ดีเท่ากับตัวเราเองการเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองเป็นกระบวนการเรียนรู้ระยะยาวตลอดชีวิตจึงไม่จำเป็นต้องรีบบังคับให้รู้จักตัวเองในทันทีความชอบความถนัดและสิ่งที่เราให้คุณค่าอาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเวลาผ่านไปบางทีการฟังคำวิจารณ์ที่คนอื่นมีให้เราก็เป็นกระจกสะท้อนตัวเราได้ดีเช่นเดียวกันลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นพร้อมกับสังเกตและตั้งคำถามตัวเองก็เพื่อที่จะทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นการรู้จักตัวเองในทุกด้านทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีเพื่อที่จะได้ปรับปรุงตนเองต่อไปผลที่ได้จากการที่เราเข้าใจตนเองจะช่วยให้เรายอมรับและเข้าใจผู้อื่นได้ดีอีกด้วยเราควรรู้จักตนเองในด้านใดบ้างชีวิตนี้ขาดหมอดูไม่ได้ชีวิตจะเป็นยังไงคนที่ตอบได้ดีที่สุดไม่ใช่หมอดูแต่มันคือตัวเราเองการที่เรายังไม่มีความเข้าใจต่อตนเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่พบปัญหาจิตใจไม่ปกติรู้สึกเกิดความสับสนอ่อนแอทุกข์ใจมักต้องการหาเครื่องยึดเหนี่ยวเพื่อให้เกิดความสบายใจสิ่งที่มักทำกันบ่อยคือการบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือแต่บางคนบนบานศาลกล่าวแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พอยังเที่ยวตระเวนหาหมอดูดวงชะตาเพื่ออยากรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรปัญหาที่มีอยู่จะแก้ได้หรือไม่ชีวิตจะดีขึ้นหรือไม่คำถามจะขึ้นอยู่กับปัญหาที่แต่ละคนเผชิญอยู่อาชีพหมอดูหรือนักพยากรณ์ชะตาชีวิตจึงเกิดขึ้นอย่าปักใจลงเชื่อกับการดูดวงให้มากดูดวงฟังแล้วเอามาแก้ไขไม่ควรเชื่ออย่างงมงายชะตาอยู่ที่มือเราจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวเราเองชีวิตเป็นของเราเราต้องเลือกทางเดินเองและยอมรับผลที่ตามมาไม่ต้องให้ใครมากำหนดเส้นทางเดินชีวิตให้หันกลับมาให้ถูกทางด้วยการรู้จักตัวเองถ้าอยากรู้ชีวิตจะเป็นอย่างไรไม่ต้องถามจากใครที่ไหนดูจากการกระทำของตัวเองณปัจจุบันอนาคตอยู่ในกำมือคุณอย่าให้ใครมากำอนาคตของคุณเราอยากพัฒนาตนเองแต่เราเลือกดูหนังดูละครดูซีรีส์มากกว่าอ่านหนังสือเราอยากรักษาสุขภาพแต่เลือกไปคลับบาร์แทนการออกกำลังกายเราอยากเก่งภาษาแต่เลือกอ่านข่าวดาราเลิกกันก็เพราะเราชอบทำสิ่งเหล่านั้นมากกว่าและเมื่อเกิดปัญหาก็มัวแต่ทุกข์สับสนเฝ้าถามตัวเองว่าทำไมเราถึงไม่มีอะไรดีสักอย่างทำไมคนอื่นถึงเก่งกว่าเราทำไมชีวิตถึงย่ำแย่ขนาดนี้คำถามที่เราคิดวนไปวนมาในหัวส่งผลให้เราไม่รักตัวเองโดยไม่รู้ตัวแล้วเราจะเริ่มรักตัวเองรู้จักตัวเองกันอย่างไรเราจะพัฒนาได้ต้องค้นให้พบก่อนว่าตัวเราเองมีลักษณะอย่างไรก่อนเสมอจะค้าขายได้อย่างไรถ้าไม่ชอบบริการจะอ่านหนังสือได้อย่างไรถ้าใจไม่รักการอ่านการรู้จักตนเองจึงสำคัญจะทำอะไรต้องถามใจตัวเองก่อนค้นหาตัวเองให้เจอเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมเมื่อต้องมองตนเองต้องมองอย่างไม่บิดเบือนเพราะถ้ามองบิดเบือนจะผ่านการรับรู้ที่เรียกว่าการแปลพินิจภายในผิดพลาด introspection illusion คุณมองตัวเองผิดไปจากความเป็นจริงอันไม่สอดคล้องกันเช่นคุณเชื่อเสมอมาว่าคุณเป็นคนโอบอ้อมอารีแต่เมื่อเผชิญหน้ากับคนที่ต้องการความช่วยเหลือกลางถนนคุณกลับเร่งฝีเท้าหนีโดยเร็วทุกวันควรให้เวลาตัวเองเพื่อสำรวจตัวเองสักนิด1 วันมี24 ชั่วโมงเราจะใช้เวลาอย่างไรให้มีคุณภาพในแบบที่ได้ทั้งพัฒนาตัวเองได้ใช้เวลากับงานอดิเรกได้ใช้เวลากับคนที่ตัวเองรักได้ออกกำลังกายและได้ทำในสิ่งต่างๆ
อีกมากมายได้ดีวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างอีกปีกำลังจะผ่านไปเราเรียนรู้อะไรกับตัวเองบ้างบางครั้งเราก็ต้องประเมินตัวเองบ้างเหมือนกันถามตัวเองว่าเรายังคงเป็นคนขี้โมโหเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือปีนี้อารมณ์ร้อนขึ้นกว่าเดิมอีกหงุดหงิดง่ายขึ้นไหมไม่ใช่หน้าที่ที่เราต้องไปเปลี่ยนแปลงใครคนที่ควรเปลี่ยนแปลงก็คือตัวเราแค่ลองคิดทำให้เรามีโอกาสได้พิจารณาหรือสำรวจตัวเองพอคิดได้แบบนั้นอารมณ์ก็เย็นลงกว่าเดิมเมื่อร้อนได้ต้องเย็นเป็นก็เป็นแนวคิดใหม่ที่โผล่ขึ้นมาแทนความคิดเดิมตรวจสอบตัวเองด้วย4คำถามการรู้จักตัวเองได้นั้นมีวิธีการหนึ่งที่เพิ่มความเข้าใจตัวเองคือการตั้งคำถามเกี่ยวกับความคิดเรื่องของตัวเองเพราะคำถามจะทำให้เราทราบถึงค่านิยมความต้องการและวัตถุประสงค์ของตัวเราซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจความจริงของตัวเองได้มากขึ้นลองพิจารณาแล้วตอบคำถามนี้ดูข้อที่1สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดในวันนี้คือเรื่องอะไรเป็นคำถามที่ทำให้เราได้พิจารณาว่าในวันนี้มีสิ่งใดที่ทำแล้วรู้สึกภูมิใจถ้าเรามีเรื่องที่ภูมิใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่จะทำให้เรารู้สึกภูมิใจในตัวเรามากขึ้นข้อ2วันนี้เราได้ติชมตัวเองแล้วหรือยังเรื่องใดเป็นคำถามที่ช่วยให้เราได้พิจารณาตัวเองว่าเราอยากปรับปรุงหรือพัฒนาเรื่องใดทำให้เราสามารถที่จะค้นพบสิ่งที่เป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนของตัวเองได้ข้อที่3มีคนติเราบ้างไหมเรื่องอะไรทำไมเป็นคำถามที่ทำให้เราหันกลับมามองและยอมรับฟังในสิ่งที่คนอื่นให้ข้อแนะนำทำให้เราค้นพบสาเหตุเรื่องอะไรและทำไมสาเหตุเหล่านี้ทำให้เราค้นพบว่ามีจุดที่เราต้องพัฒนาจุดใดบ้างสามารถช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างได้ข้อที่4วันนี้เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ใครบางคนยิ้มบ้างหรือยังข้อนี้เป็นคำถามสั้นๆง่ายๆแต่ถ้าได้ลองถามตัวเองบ่อยๆเราอาจรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นที่ตัวเองเป็นเหตุผลให้ใครต่อใครหลายคนยิ้มได้และสิ่งที่เราควรถามตัวเองบ่อยกว่านั้นคือวันนี้เรายิ้มแล้วหรือยังคำถามพิเศษตอนนี้เราอยากได้อะไรมากที่สุดและจบคลิปนี้เราจะทำอะไรต่อไปคำถามที่ถามว่าตอนนี้เราอยากได้อะไรมากที่สุดลองนึกคำตอบดูว่าเราอยากได้อะไรถ้ายังนึกไม่ออกนั่นหมายความว่าเราอาจยังไม่ทันตั้งตัวหรืออาจไม่รู้จักตัวเองอย่างชัดเจนแท้จริงเรายังไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรเป้าหมายในชีวิตที่มีก็จะยังไม่ชัดเจนและคำถามต่อมาจบคลิปนี้เราจะทำอะไรต่อถ้าคุณตอบได้ว่าจะหาสิ่งที่เราทำแล้วภูมิใจทุกวันหรือจะติชมตัวเองวันละครั้งหรือจะพยายามเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างรอยยิ้มให้ผู้คนและจะยิ้มเองบ่อยๆขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณเริ่มจะค้นพบวิธีรู้จักตัวเองและเริ่มมีการพัฒนาตัวเองในทางที่ดีมากๆหากคุณยังไม่มีคำตอบมีข้อคิดที่น่าสนใจค่ะข้อคิดนั้นบอกว่าไม่ว่าเราจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่สุดท้ายสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็จะบังคับให้เราเปลี่ยนตัวเองในทุกๆวันที่ผ่านไปการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งสำคัญเราจะต้องหาทักษะที่เราถนัดให้พบหลายๆครั้งที่เรามีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอที่จะประสบความสำเร็จโดยที่ยังไม่ลงมือก่อร่างสร้างอะไรเลยเกิดเป็นช่องโหว่รู้สึกแย่ต่อความล้มเหลวแต่ความจริงที่ร้ายแรงกว่าคือการไม่ลงมือทำอะไรเลยนั่นบั่นทอนยิ่งกว่าแต่คนที่เรารักมากที่สุดคือตัวเองยังมีคำถามอีกมากมายที่สามารถทำให้เราเข้าใจหรือรู้จักตัวเองมากขึ้นคำถามที่นำมาถามในคลิปนี้เป็นเพียงบางส่วนที่ทำให้เราเกิดการเอะใจลองหาคำถามเพิ่มเติมได้จากแหล่งข้อมูลอื่นๆบทสรุปของการรู้จักตัวเองเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลเพราะจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนและสามารถพัฒนากันได้ตลอดชีวิตประเด็นสำคัญและประโยชน์ของการค้นพบตนเองคือความชัดเจนการรู้จักตนเองสามารถให้ความชัดเจนเกี่ยวกับค่านิยมความเชื่อและลำดับความสำคัญในชีวิตได้สามารถช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่สำคัญสำหรับเราอย่างแท้จริงซึ่งสามารถชี้แนะการตัดสินใจและการกระทำของเราได้สร้างตัวเองให้ชัดเจนก่อนแล้วส่งต่อความชัดเจนนั้นให้กับผู้อื่นกันดีกว่า
อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่พยายามทุ่มเทและตั้งใจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ